ฉันยังขาดหวังกับเรื่องของเราได้อยู่ใช่ไหมที่ฉันร้ายเพราะรักเธอทั้งใจแต่ต้องเก็บเอาไว้ให้เธอรู้แค่เพียงว่าฉันเป็นคนร้ายร่วมงานครั้งแรกก็ดีใจมากๆครับก็คือเราติดตามพี่มินเขามาตั้งนานแล้วครับแล้วก็พอมีโอกาสได้ร่วมงานจริงๆแล้วก็ดีใจมากๆครับส่วนมินก็ดีใจตื่นเต้นเพราะว่าแบบติดตามผลงานเขามาอยู่แล้วตั้งแต่เล่นเรื่องที่แล้วอะไรเงี้ยเขินแหละแม้คนไม่เคยแบบสนิทกันอยู่ดีก็มาแบบเข้าฉากกันอะไรเงี้ยเอาขนมมาให้กินใช่ไหมมินเอาขนมให้กินตอน read through ใช่ไหมเอาขนมให้กินแล้วก็คุยเรื่องหมาใช่เราคุยเรื่องหมากันเยอะมากเยอะกว่าคุยกันเรื่องบทอีกตอนแรกมินคิดว่าวินแบบอาจจะหยิ่งนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นคนนิ่งๆไงพอมาเจอแล้วแบบไม่ใช่เลยอะแบบดูเป็นคนนิ่งๆคิดว่าแบบพี่มินจะเป็นแนวแบบคลิปลุกอะแบบอันนี้ไม่คลิปลุกเหรอก็คลิปลุกไงแต่ว่าหมายถึงว่ามีความเป็นกันเองมากกว่าที่คิดครับเขินนะตื่นเต้นแล้วก็เกรงตอนแรกๆครับค่ะผมเองก็เขินนะแล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกก็พอทำงานเสร็จก็แยกย้ายมันเป็นเส้นเรื่องระหว่างพระนางเลยอะเรื่องเนี้ยเราอยู่ด้วยกันแบบ 80-90% ของเรื่องเลยค่ะมันก็จะแบบเดี๋ยวงอนกันเดี๋ยวง้อกันเดี๋ยวรักเดี๋ยวกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเรื่องอะไรกันแต่เราไม่เข้าใจเรื่องพี่น้องเขาว่าไม่ต้องหันมองเลยนะถ้าอยู่มันเจอกันอีกปล่อยกลับไปไงอยู่กับเราตัวเองไปพี่ชอบฉากที่เขาเจอกันแล้วตัวสร้อยนกมันดูดกันอ่ะพี่ว่ามันน่ารักตรงแบบตัวพระเอกเขาไม่รู้เลยว่านางเอกอ่ะเอาสร้อยนกแก้วไปแล้วอ่ะเอาไปทำอะไรแต่พระเอกเขาใส่ติดตัวอยู่ตลอดแล้วนางเอกก็จะดื้อว่าฉันไม่ได้ชอบเธออย่ามายุ่งกับฉันว่ากันไปสุดท้ายอยู่ดีพอเขากอดกันเสร็จปุ๊บไอตัวสร้อยนกเส้นเนี้ยมันดูดติดกันเป็นแม่เหล็กดูดติดกันแล้วแบบพี่ว่ามันน่ารักมันออนแอร์ไปแล้วนะตอน EP ต้นพี่ว่ามันน่ารักตรงที่แบบเฮ้ยมันเป็นคำตอบไปเลยอะว่าสิ่งที่นางเอกพระเอกคิดมาตลอดว่านางเอกแบบไม่ได้แคร์เขาจริงๆนางเอกก็ไม่เคยลืมเขาเลยอะมันน่ารักคนเล่นน่ารักถ่ายกันประมาณ2 ชั่วโมงบางซีนเนี้ยพี่ว่ามันน่ารักดีบิดนิดนึงบิดเสร็จปุ๊บเฮ้ยมึงโอบก่อนป่ะพี่บินจับแขนจับไหล่เพราะเขาจะหนีโทษนะสมมติจับไหล่ปุ๊บแล้วบิดตึ๊บแล้วดิสมมติสร้อยดูดนะพี่อยากให้รู้ว่าพอดูดปุ๊บอะเหมือนให้มันมีรีแอคตัวมีสร้อยเส้นเนี่ยผมสั่งทำมันมีขั้วแม่เหล็กตรงข้ามอยู่เพราะมันจะได้บินเข้าหากันเสมอผมมั่นใจว่ามันไม่เหมือนสร้อยเส้นอื่นแน่นอนแล้วอีกซีนที่เราชอบก็คือซีนที่เขาไปอยู่ในห้องน้ำอ่ะพี่จะขำอ่ะคือพี่จะขำแบบมันเป็นสถานการณ์ที่ถูกไปอยู่ในห้องน้ำด้วยกันแล้วมันมืดแล้วพระเอกก็ปวดฉี่คือสถานการณ์มันตลกอ่ะคือพอคุยกันเสร็จปุ๊บหันมาไฟติดอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันตลกดีอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องพามาเข้าห้องน้ำด้วยเนี่ยก็พี่กลัวความมืดไม่ใช่หรอแต่มืดแบบเนี้ยพี่ไม่เห็นอะไรของผมเลยรู้แล้วแต่ก็ไม่อยากได้ยินเสียงเข้าใจไหมโอ้ไฟติดแล้วเฮ้ยจริงด้วย ไ
ดูทำไมล่ะเดี๋ยวเพื่อนก็เห็นหรอก ปุ๊บแล้วก็เรามองอย่างนี้แบบไม่น่าเห็นงูน้อยเขาเลย โอ้ยเนี่ย ให้เกียรติงูวินอะได้ค่ะ ได้ คือหลักๆ อันนี้ต้องบอกเลยพี่ไม่ได้เป็นคนรักสัตว์เลยไม่เลี้ยงสัตว์แล้วก็ค่อนข้างจะไม่รู้อะไรกับมันเกี่ยวกับมันเยอะ แต่โชคดีที่เราจะมีคุณหมอบอยที่เขาดูแลโรงพยาบาลสัตว์ที่เราไปถ่ายเนี่ยเขาจะให้คำปรึกษาเราตลอดแล้วก็มีสัตว์ติดต่อสัตว์มาให้เราเข้าฉากซึ่งสัตว์โดยมากที่เอามาเข้าฉากก็เป็นสัตว์ที่ผ่านโมเดลลิ่งนี่เดี๋ยวนี้เขามีโมเดลลิ่งหมาโมเดลลิ่งแมวนะจ๊ะแล้วก็จะค่อนข้างทำอะไรตามที่เราอยากได้เยอะแต่เราก็ต้องใจเย็นกับมันอ่ะใจเย็นประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วแบบเราจะหงุดหงิดตัวแบบคาดแล้วเราแบบมันเล่นไม่ได้แต่เราก็ไปพูดกับมันไม่ได้อะไรเงี้ยเราต้องใจเย็นอะไรเงี้ยสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเนี่ยอันนี้คือแบบนอนเลยลูกนอนเยอะที่สุดตั้งแต่ทำมาเพราะปกติถ้าเกิดพี่ทำพี่ก็จะเลี่ยงเลยแต่นี่แบบมันเกี่ยวกับสัตวแพทย์อ่ะเราก็ต้องแบบมันก็ต้องทำโอ้เอาเข้าเยอะเหมือนกันค่ะไม่แพ้วินเลยก็คืออย่างวินเขาก็จะเป็นสัตวแพทย์แต่เราก็คือเป็นคนรักของสัตวแพทย์เนี่ยก็จะเจอเกือบทุกอย่างเหมือนเขาอะทั้งที่แบบนางเอกเป็นคนไม่ชอบสัตว์ด้วยนะแต่ด้วยความที่แบบในเรื่องพระเอกเป็นสัตวแพทย์เนี่ยนางเอกก็ต้องแบบจับเต่ากระต่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะงูก็เจอหนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบก็ตลกดีเป็นความน่ารักระหว่างพระเอกกับนางเอกที่แบบคนละขั้วเลยอะจิ้งจก พี่กลัวจิ้งจกเหรอครับเดี๋ยวผมไล่มันให้นะผู้ชายระวังนะชาไปเร็วไปหลังบ้านก่อนไปมีแขกอยู่นะไม่ใช่เวลานะชาถอยไปเดี๋ยวพี่จัดการเองโอ้ยพี่ไอ้เดี๋ยววันนี้นี่ไปชาดีไปชาไปลูกเฮ้ยพี่ไอ้อย่าทำมันโอ้ยพี่ไอ้อย่าทำมันชาบ้าหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดมากเลยนะเราอยู่ร่วมโลกกับมันไม่ได้แต่มันก็เป็นหนึ่งชีวิตเหมือนกับเรานะครับเราเป็นใครอ่ะถึงมีสิทธิ์ไปตัดสินว่ามันควรจะอยู่หรือไม่อยู่อ่ะชอบเต่าคือเต่าอ่ะตอนมันเข้าฉากมันน่ารักมากเลยคือมันเป็นฉากที่แบบเขาต้องมาเข้าฉากกับเราอ่ะแล้วระหว่างที่เราเล่นกันอยู่กับวินอ่ะเราก็ได้ยินเสียงเต่าเคี้ยวผักอ่ะคือแบบกราบเราก็แบบเอ็นดูอ่ะแต่เราหันไปมองไม่ได้อ่ะเพราะมันต้องไปเฉลยตอนท้ายแล้วก็หันไปแบบมันก็เคี้ยวแบบน่ารักมากเลยแบบเหมือนเชื่องอ่ะรู้สึกว่าโอ้เต่าเก่งเต่าการแสดงเลิศเฮ้ยยังไม่อธิษฐานเลยอ่ะเป็นเจ้าของวันเกิดนะก็ไม่มีอะไรที่อยากได้อ่ะอ้าวไม่ได้สิอย่างน้อยก็ต้องขอสักอย่างหนึ่งดิได้งั้นขอให้เต่าพวกเนี้ยลงไปจากโต๊ะตอนนี้เลยได้ไหมแป๊บเดียวนะพี่ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องของเขาสองคนค่อนข้างที่จะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ค่ะคนไปเสี่ยมอ่ะให้เขาแบบคบกับคุณน้ำชาเราก็จะแบบผลประโยชน์ของเราก็คือได้คบกับไอริน2 คนที่ energy เยอะที่สุดในกองเนี่ยต้องเป็นพี่พลอยหอวังแล้วก็พี่ติช่าเลยครับฉันยังขาดหวังกับเรื่อง